ขอบคุณมากครับเฮ้ยสุดยอดมากเลยนะวันนี้เนี่ยเต็มด้วยรอยยิ้มนะคะแล้วก็ความสามัคคีจริงๆด้วยการเข้าดาวของเราก็เป็นไปได้นะคะวันนี้ด้วยความสนุกสนานจริงๆเอาละค่ะแต่ขอบอกเลยนะคะว่าหลังจากนี้ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับกับพี่แขกแรกขอได้เชิญคุณสมชาติฟาร์มินชัยนะครับอยู่บนเวทีก่อนนะคุณสมชาติครับเราจะมอบเจ้าเตอร์ตั้งพิยุสคันนี้นะครับ